นี่นี่มาแล้วหมอควายเดือดนี่129 บาทโอ้โหหมอเบอร์เธอร์นี่ดูนี่แถมเส้นมาให้อีก4เส้นใช่ไหมครับนี่129 บาทจุกเราอยู่กันที่ร้านโกไวโชคทำดีนะครับเตี๋ยวเรือหมอเดือดนะครับบอกเลยว่าถีเด็ดสายก๋วยเตี๋ยวเรือเลิฟเวอร์ห้ามผ่านร้านนี้เลยนะครับแต่เขามีให้เลือกทั้งหมูทั้งเนื้อเลยนะครับแล้วน้ำซุปที่นี่บอกเลยเขาแยกหม้อนะครับเริ่มต้นที่ราคา20 บาทนะครับบอกเลยว่าถีเด็ดหรือจะเป็นเกาเหลาหม้อไฟในราคา129 บาทนะครับหรือจะเป็นเมนูลูกชิ้นปิ้งก็มีให้เลือกทั้งหมูทั้งเนื้อนะครับแล้วก็จะมีเมนูอาหารตามสั่งนะครับผัดกระพงปลากระเพราอยากจะกินเมนูอะไรสามารถเลือกสั่งได้เลยนะครับพิกัดร้านนะครับจะตั้งอยู่ที่น้ำคลองนะครับอยู่ตรงข้างๆไทยฟู้ดเฟสมาร์เก็ตนะครับหน้าหอผัก VP เลยนะครับร้านจะเปิดทุกวันนะครับเปิดตั้งแต่9 โมงปิด5 โมงเย็นนะครับเกาเหลาหม้อไฟเซตนี่129 บาทมีให้เลือกทั้งหมูทั้งเนื้อนะครับวันนี้จัดมาเป็นหม้อไฟเนื้อนะครับนี่ในเซตก็จะมีหม้อไฟหม้อใหญ่1 หม้อนะครับแล้วก็เส้นเลือกได้4 เส้นนะครับวันนี้จัดมาเป็นเส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นหมี่แล้วก็บะหมี่เหลืองนะครับโอ้โหโคตรน่ากินแล้วก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวเรือถ้วยละ20 บาทนี่มีให้เลือกทั้งหมูทั้งเนื้อนะครับนี่แล้วน้ำซุปที่นี่เขาแยกหม้อนะครับนี่ไม่ต้องห่วงเลยโอ้โหนี่จัดมาทั้งน้ำตกนี่แห้งเส้นเล็กแห้งเนื้อโอ้โหโคตรน่ากินนี่กินก๋วยเตี๋ยวครับหาของร้อนๆลงคอหน่อยโอ้น่ากินนี่แล้วพักเกี้ยวนะครับที่นี่สเตชันยิบได้ฟรีเลยนี่ยิบได้ไม่อันเลยโอ้ยโคตรดีเทสก่อนบอกไว้กันเลยเดือดหมอกไฟมาแบบเดือดข้างในนี่คือจัดหนักจัดเต็มนะครับโคตรน่ากินเนี่ยเทสมีเหลืองกันมีเหลืองโคตรน่ากินนี่ตักได้เลยนี่ตักเลยใส่ถ้วยนี่โอ้โหดูโคตรน่ากินดูดิตักไปเลยนี่ตักไปเลยแต่เท่าไหนกินได้เลยนี่เทน้ำซุปก่อนเปรี้ยวนี่ที่นี่รสชาติเขาจะปรุงมาแล้วนะครับนี่อร่อยเลยบอกเลยโอ้หัวเปรี้ยวโอ้ยใครจะไม่อยากกินหม้อไปนะครับนี่สามารถตั้งถ้วยละ20กินก็ได้อันนี้จัดมาเป็นเส้นเล็กเนื้อแห้งนะครับโอ้โหบอกเลยจะกินกี่ถ้วยก็กินได้เลยนะครับถ้วยละ20ถ้วย20 บาทก็มีแล้วก็นี่ถ้วย50ก็มีกะเพราเท่าไหร่ครับกะเพราก ะเพรา60 บาทครับเนี่ยไข่ดาว70เนี่ยที่นี่มีข้าวด้วยนะครับผักกะเพรามีกะเพราหมูกะเพราเนื้อนะครับ60 บาทถ้าไข่ดาวด้วย70 บาทดูเนี่ยแล้วก็ลูกชิ้นปิ้งไม้ละ15 บาทมีให้เลือกทั้งหมูทั้งเนื้อนะครับปิ้งกันต้นๆปิ้งกันร้อนๆเลยบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวมีทั้งข้าวมีทั้งก๋วยเตี๋ยวโคตรดีเทกะเพราเลยงั้นก็นี่กะเพราเนื้อบอกเลยโคตรน่ากินนี่โอ้ใช่ปะโอ้เขาเนื้อโคตรน่ากินโอ้ให้โคตรเยอะโอ้แล้วมีก้านกะเพราด้วยกะเพราพันมาอร่อยมากอร่อยหอมเผ็ดอันนี้ผมตั้งเข้ามาแบบเผ็ดๆนะครับอร่อยมากโคตรเฟี้ยวยิงลาเต็ดเกาเหลาหม้อเดือดโคตรดีอร่อยเข้มข้นรสชาติดีราคาดีลมดีมากบรรยากาศโคตรดีใครผ่านมานะครับหรือว่ามีโอกาสมาลองมากินอร่อยโกไวโชคทำดีเตี๋ยวเรือหม้อเดือด